ลมแรงมากๆเลยนะคะเนาะดูสิต้นไม้โค่นเลยนะคะเนาะต้นทั้งซ้ายเอียงต้นทั้งขวานี่โค่นล้มไปเลยนะคะเห็นตะแคงเห็นดินขึ้นมาเลยเนาะสงสารต้นไม้เนาะอันนี้ที่นครนายกนะคะลมแรงมากต้นด้านขวานี่คือต้นมะปรางนะคะต้นมะปรางที่ใหญ่ทำลูกโตๆให้แล้วนะคะถ้าโค่นอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะเอายังไงแล้วเนาะถ้าเราตัดกิ่งออกให้หมดแล้วเราจับต้นมาตั้งอีกจะได้ไหมอะพี่น้องช่วยเขียนมาบอกหน่อยนะคะว่าจะได้ไหมอะสงสารต้นไม้อะด้านขวามือเนี่ยด้านขวาด้านซ้ายแหละถ้าเราตัดกิ่งออกแล้วก็เอาไม้ปัก